วันนี้นะคะเราจะทำกิฟต์ติดผมน้องหมากันนะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำ